อียิปต์โบราณเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่และน่าหลงใหลที่สุดในประวัติศาสตร์จึงไม่น่าแปลกใจที่เหล่าผู้นำจากอาณาจักรอื่นจะต้องการครอบครองดินแดนริมฝั่งแม่น้ำไนล์แห่งนี้เป็นเหตุให้อียิปต์ถูกจักรวรรดิโบราณอื่นๆพิชิตได้และมีการทวงอำนาจคืนกลับมาหลายต่อหลายครั้งโดยความเจริญมั่งคั่งของอียิปต์มีส่วนช่วยส่งเสริมให้เหล่าผู้พิชิตเพิ่มพูนอำนาจและอิทธิพลมากยิ่งขึ้นโดยบรรดาผู้พิชิตจะเป็นใครและมีชนชาติใดบ้างนั้นมาติดตามไปพร้อมๆกันใน6 อาณาจักรผู้พิชิตอียิปต์โบราณ 1. ฮิกซอสผู้ปกครองชาวต่างชาติกลุ่มแรกหลังสิ้นสุดยุครุ่งเรืองแห่งราชอาณาจักรกลางแห่งอียิปต์และอยู่ในช่วงระหว่างการสถาปนาราชอาณาจักรใหม่ที่เรียกกันว่าสมัยระหว่างกลางที่2แห่งอียิปต์หรือ Second Intermediate Period of Egypt ราว 1,650 ปีก่อนคริสตกาลอำนาจของอียิปต์โบราณได้เสื่อมถอยลงเนื่องจากภัยพิบัติและความแตกแยกภายในราชวงศ์ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นนั่นคือการรุกรานจากต่างชาติจนเกิดการสถาปนาผู้ปกครองที่เป็นชาวต่างชาติกลุ่มแรกในนามราชวงศ์ที่ 15 ที่รู้จักกันในชื่อฮิกซอสบันทึกจากแมนิโทนักบวชและนักประวัติศาสตร์ชาวอียิปต์ในศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาลระบุว่าชาวฮิกซอสเป็นผู้รุกรานจากต่างแดนที่เหี้ยมโหดกระหายเลือดซึ่งมุมมองเกี่ยวกับชาวฮิกซอสของแมนิโทนี้เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางเรื่อยมาจนกระทั่งมีการค้นพบใหม่ในช่วงกลางศตวรรษที่ 20ทำให้นักวิชาการสมัยใหม่เชื่อว่าชาวฮิกซอสย้ายเข้ามายังอียิปต์ในฐานะผู้อพยพและอาศัยอยู่ในอียิปต์มาเนิ่นนานหลายศตวรรษก่อนจะก่อตั้งราชวงศ์ที่ 15 เสียอีกโดยผู้อพยพบางส่วนมาจากแถบลิแวนในเอเชียตะวันตกที่ส่วนใหญ่เป็นชาวคานาอันเมื่อราชวงศ์พื้นเมืองของอียิปต์ล่มสลายชาวฮิกซอสก็ค่อยๆเข้ามาควบคุมอียิปต์ตอนล่างโดยมีศูนย์กลางอำนาจหลักอยู่ที่เมืองหลวงเอวาริสทางตะวันออกของสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ซึ่งในปัจจุบันคือที่ตั้งของแหล่งโบราณคดีเทลเอลดาบาระหว่างที่ปกครองอียิปต์ชาวฮิกซอสได้สร้างนวัตกรรมทางการรบหลายอย่างขึ้นมาที่รวมถึงรถม้าศึกคันธนูทดแรงรวมถึงโคเพสอาวุธที่เปรียบดังสัญลักษณ์ของชาวอียิปต์อย่างดาบรูปทรงเหมือนเคียวที่ตีขึ้นจากสำริดต่อมาประมาณ 1,580 ปีก่อนคริสตกาลสมัยราชวงศ์ที่ 17 ของฟาโรห์ชาวอียิปต์ที่มีฐานอำนาจอยู่ที่เมืองทีฟส์ในอียิปต์ตอนบนฟาโรห์เซเคนเอนเรทาโอที่ 2 ได้พยายามกำจัดชาวฮิกซอสแต่ไม่สำเร็จและถูกสังหารในสนามรบฟาโรห์คาโมสโอรสที่ขึ้นปกครองต่อในฐานะฟาโรห์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ที่ 17 ก็รับหน้าที่ดำเนินภารกิจต่อต้านชาวต่างแดนต่อจากบิดาฟาโรห์คาโมสสิ้นพระชนม์หลังครองราชย์ได้ไม่นานจากนั้นพระราชโอรสก็สืบทอดราชบัลลังก์ต่อมาในนามฟาโรห์อาโมสที่ 1ในที่สุดก็มีชัยชนะเหนือชาวฮิกซอสและขับไล่ชาวฮิกซอสออกไปจากอียิปต์ในช่วงประมาณปี 1,550 ปีก่อนคริสตกาลจากนั้นก็ทำการรวบรวมดินแดนเข้าด้วยกันพร้อมสถาปนาราชวงศ์ที่ 18 ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคราชอาณาจักรใหม่ของอียิปต์โบราณ 2. จักรวรรดิคุชการแก้แค้นของชาวนูเบียในยุคราชอาณาจักรใหม่อียิปต์พิชิตอาณาจักรใกล้เคียงหลายอาณาจักรและขยายขอบเขตออกไปได้อย่างกว้างขวางฟาโรห์หลายพระองค์เช่นฟาโรห์ทุสโมสที่ 3 ได้เปิดศึกกับชาวนูเบียแห่งจักรวรรดิคุชทางตอนใต้ของอียิปต์จักรวรรดิที่มีความเจริญรุ่งเรืองและครอบครองทรัพยากรล้ำค่ามากมายอาทิทองคำไม้มะเกลืองาช้างและม้าซึ่งผลจากการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าฟุ่มเฟือยเหล่านี้ก็ทำให้อียิปต์ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นต่อมาอำนาจของอียิปต์เริ่มเสื่อมถอยลงจนกระทั่งถึงสมัยระหว่างกลางที่ 3 แห่งอียิปต์หรือ Third Intermediate Period of Egypt ประมาณ 1,077 ปีก่อนคริสตกาลอียิปต์ก็แตกแยกอีกครั้งชาวนูเบียจึงฉวยโอกาสนี้ในการขยายอำนาจส่งผลให้ในศตวรรษที่ 8 ก่อนคริสตกาลกษัตริย์แห่งคุชนามว่าคัสตาสามารถเข้าควบคุมอียิปต์ตอนบนได้อย่างสงบจากนั้นปีเยบุตรของคัสตาได้สืบทอดอำนาจต่อจากบิดาและหลังจากปกครองจักรวรรดิคุชได้ประมาณ 20 ปีก็รวบรวมกองกำลังและบุกยึดอียิปต์ตอนล่างราว 728 ปีก่อนคริสตกาลขณะเดียวกันฟาโรห์แห่งราชวงศ์ที่ 24 ที่ควบคุมอียิปต์ตอนล่างก็ได้ก่อตั้งกองกำลังพันธมิตรกับบรรดาผู้ปกครองคนอื่นๆบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์เพื่อต่อต้านอิทธิพลที่เพิ่มขึ้นของนูเบียปีเยจึงตอบโต้ด้วยการพิชิตผู้นำเหล่านั้น
และเข้าควบคุมสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ก่อนจะสถาปนาราชวงศ์ที่ 25 แห่งอียิปต์ขึ้นมาอย่างไรก็ตามเสี้ยนน้ำยังไม่หมดไปเพราะอียิปต์ตอนล่างยังมีฟาโรห์เทปนักที่ 1 เจ้าชายแห่งซาอิสผู้สถาปนาราชวงศ์ที่ 24 ซึ่งต้องรอจนถึงรัชสมัยของชาบาคาบุตรชายของปีเยจึงจะสามารถยกทัพไปปราบได้สำเร็จทำให้ชาบาคากลายเป็นกษัตริย์ที่ปกครองจักรวรรดิคุชซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั้งอียิปต์และนูเบียและมีเมืองหลวงใหม่เป็นศูนย์กลางการปกครองที่เมมฟิสทว่าในไม่ช้าฟาโรห์ชาวนูเบียก็ถูกหมายตาจากจักรวรรดิที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของโลกยุคโบราณนั่นคืออัสซีเรีย 3. อัสซีเรียผู้พิชิตที่โหดร้ายที่สุดฟาโรห์นูเบียแห่งราชวงศ์ที่ 25 ไม่เพียงรวบรวมอำนาจเหนืออียิปต์แต่ยังพยายามที่จะขยายอิทธิพลออกไปให้ไกลยิ่งขึ้นโดยประมาณ701ปีก่อนคริสตกาลทาฮาก้าเจ้าชายนูเบียได้นำกองทัพไปช่วยเหลือเฮเซคิยากษัตริย์แห่งยูดาห์ในการต่อสู้กับกองกำลังอัสซีเรียที่เข้าปิดล้อมกรุงเยรูซาเล็มสงครามครั้งนั้นส่งผลให้ชาวอัสซีเรียถูกขับไล่ออกไปพร้อมๆกับที่อียิปต์ได้สร้างศัตรูที่แสนอันตรายขึ้นมาซึ่งทั้งสองฝ่ายต่อสู้แย่งชิงอำนาจผลัดกันรุกผลัดกันรับต่อเนื่องมาอีกหลายสมัยหลังจากที่เจ้าชายทาฮาก้าแห่งนูเบียได้ขึ้นเป็นฟาโรห์ของอาณาจักรกษัตริย์อิซาแฮดดอนแห่งอัสซีเรียก็ได้รวบรวมกำลังพลเข้ารุกรานอียิปต์ในช่วงประมาณ674ปีก่อนคริสตกาลแต่ไม่สำเร็จสงครามครั้งนั้นนับเป็นความสูญเสียที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งของอัสซีเรียอิซาแฮดดอนที่ยังไม่ยอมแพ้ได้เข้ารุกรานอียิปต์อีกครั้งราว671ปีก่อนคริสตกาลด้วยกองกำลังที่ใหญ่กว่าเดิมส่งผลให้ชาวอัสซีเรียได้รับชัยชนะตามที่ต้องการและเข้าควบคุมเมืองเมมฟิสกับพื้นที่ส่วนใหญ่ของอียิปต์ตอนล่างส่วนฟาโรห์ทาฮาก้าหลังพ่ายแพ้ก็หลบหนีไปทางใต้ก่อนที่ภายหลังในปี669ปีก่อนคริสตกาลจะกลับมาทวงคืนเมืองเมมฟิสได้สำเร็จพร้อมยุยงให้เกิดการปฏิวัติในอียิปต์ตอนล่างแต่อัสเซอร์บานีปาวบุตรชายของอิซาเฮดดอนที่ขึ้นสืบทอดอำนาจต่อจากพ่อก็สามารถเอาชนะชาวอียิปต์ได้ประมาณ667ปีก่อนคริสตกาลและบังคับให้ฟาโรห์ทาฮาก้าล่าถอยไปยังทีฟส์หลังจากทาฮาก้าเสียชีวิตใน664ปีก่อนคริสตกาลทันทามานิผู้เป็นบุตรชายก็ยังคงต่อต้านชาวอัสซีเรียจนสามารถยึดพื้นที่ส่วนใหญ่ของอียิปต์กลับมาได้แต่อัสเซอร์บานีปาวก็กลับมาอีกครั้งพร้อมกับกองทัพอัสซีเรียขนาดใหญ่ซึ่งได้รับกองกำลังเสริมจากซัมติกผู้ปกครองเมืองซาอิดและกองทัพของอัสซีเรียก็ได้รับชัยชนะในที่สุดอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาซัมติกสามารถรวบรวมอียิปต์ได้เป็นหนึ่งเดียวและปลดแอกจากการปกครองของอัสซีเรียได้สำเร็จขึ้นเป็นซัมติกที่ 1ปฐมฟาโรห์แห่งราชวงศ์ที่ 26 4. จักรวรรดิอาร์คิเมนิดมหาอำนาจแห่งเปอร์เซียจักรวรรดิอาร์คิเมนิดเป็นหนึ่งในมหาอำนาจที่แท้จริงของโลกยุคโบราณเริ่มตั้งแต่550ปีก่อนคริสตกาลที่ชาวเปอร์เซียมีอำนาจขึ้นอย่างรวดเร็วภายใต้การปกครองของพระเจ้าไซรัสมหาราชทั้งยังพิชิตพื้นที่ส่วนใหญ่ของเอเชียตะวันตกรวมทั้งบาบิโลนได้ต่อมาในรัชสมัยของพระเจ้าแคมไบซิสที่ 2ได้มีความพยายามยึดครองดินแดนอันมั่งคั่งของอียิปต์ส่วนฝั่งอียิปต์โบราณหลังจากรวมดินแดนอีกครั้งภายใต้การปกครองของฟาโรห์ซัมติกที่ 1และการล่มสลายของจักรวรรดิอัสซีเรียราว609ปีก่อนคริสตกาลเหล่าฟาโรห์แห่งราชวงศ์ที่ 26ก็เริ่มขยายดินแดนเข้าสู่ตะวันออกใกล้อีกครั้งและมองว่าจักรวรรดิอาร์คิเมนิดที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่เป็นภัยคุกคามกระทั่งช่วง525ปีก่อนคริสตกาลแคมไบซิสที่ 2ได้เข้าต่อสู้กับทัพอียิปต์ในยุทธการที่เปลูซิอุมและสามารถเอาชนะมาได้ก่อนจะเข้าปิดล้อมเมืองเมมฟิสส่งผลให้ฟาโรห์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ที่ 26ซัมติกที่ 3ถูกจับและเนรเทศไปยังเมืองซูซาหลังจากขึ้นครองราชย์เพียง6เดือนส่วนแคมไบซิสที่ 2ก็กลายเป็นฟาโรห์องค์แรกของราชวงศ์ที่ 27แห่งเปอร์เซียแผ่นดินอียิปต์จึงถูกควบรวมเข้ากับจักรวรรดิในฐานะเขตปกครองอียิปต์ที่มีเมมฟิสเป็นเมืองหลวงหลังจากครองราชย์ได้เวลา3ปีพระเจ้าแคมไบซิสที่ 2ก็สิ้นพระชนม์เป็นเหตุให้หลายเขตปกครองทั่วจักรวรรดิรวมถึงอียิปต์ลุกฮือขึ้นก่อกบฏแต่ท้ายที่สุดกษัตริย์เปอร์เซียพระองค์ใหม่ดาไรอัสมหาราชก็สามารถยุติความวุ่นวายได้อย่างรวดเร็วภายใต้การปกครองของกษัตริย์องค์ใหม่นี้อียิปต์เจริญรุ่งเรืองอย่างมากต่อมาหลังรัชสมัยของพระเจ้าดาไรอัสอียิปต์ก็ลุกขึ้นก่อกบฏต่อราชวงศ์อาร์คิเมนิดอีกหลายพระองค์จนเกิดการกบฏครั้งใหญ่ในช่วง404ปีก่อนคริสตกาลชาวเปอร์เซียสูญเสียการควบคุมอียิปต์เป็นเวลาประมาณ60ปีโ
ดยช่วงเวลาดังกล่าวอียิปต์ถูกปกครองโดยราชวงศ์พื้นเมือง3ราชวงศ์ซึ่งช่วงราชวงศ์สุดท้ายหรือราชวงศ์ที่30นี่เองอียิปต์ก็ถูกเปอร์เซียพิชิตได้อีกครั้งราว343ปีก่อนคริสตกาลภายใต้การนำของพระเจ้าอาร์ตาเซิร์กซิสที่3จากนั้นชาวเปอร์เซียก็ปกครองอียิปต์ภายใต้ราชวงศ์ที่31จนกระทั่งถึงการล่มสลายของจักรวรรดิอาร์เคเมนิด 5. จักรวรรดิมาซิโดเนียของอเล็กซานเดอร์และอียิปต์ในยุคทอเลมีหลังจากเป็นมหาอำนาจในเอเชียตะวันตกมานานหลายศตวรรษชาวเปอร์เซียก็เผชิญกับความท้าทายใหม่นั่นคือการมาถึงของอเล็กซานเดอร์มหาราชผู้ยกกองทัพมาซิโดเนียมาพิชิตจักรวรรดิอาร์เคเมนิดอันยิ่งใหญ่และหลังจากการปิดล้อมเมืองไทยอันโหดร้ายอเล็กซานเดอร์ก็มุ่งหน้าลงใต้เข้าสู่ดินแดนอียิปต์สำหรับชาวอียิปต์อเล็กซานเดอร์มหาราชเป็นผู้ปลดปล่อยที่สามารถโค่นล้มเปอร์เซียลงได้เป็นเหตุให้อียิปต์ยอมจำนนต่ออเล็กซานเดอร์อย่างรวดเร็วจากนั้นก็ก่อตั้งเมืองใหม่และตั้งชื่อตามชื่อของเขาว่าอเล็กซานเดรียภายใต้การปกครองของอเล็กซานเดอร์เขาได้ปฏิรูประบบภาษีทั้งยังบูรณะและสร้างวิหารใหม่อุทิศแด่เทพเจ้าอียิปต์อเล็กซานเดอร์พำนักอยู่ในอียิปต์เพียง1 ปีก่อนจะยกทัพไล่ตามพระเจ้าดาไรอัสที่3ทั้งสองสู้รบกันต่อเนื่องนานถึง4 ปีก่อนที่พระเจ้าดาไรอัสที่3จะพ่ายแพ้อย่างราบคาบในยุทธการที่กัวกาเมล่าเมื่อ331 ปีก่อนคริสตกาลอเล็กซานเดอร์จึงเข้าควบคุมจักรวรรดิเปอร์เซียและไม่เคยกลับไปยังอียิปต์อีกเลยจนกระทั่งเสียชีวิตในบาบิโลนเมื่อประมาณ323 ปีก่อนคริสตกาลหลังสิ้นอเล็กซานเดอร์มหาราชบรรดานายพลได้ต่อสู้กันเองเพื่อแย่งชิงอำนาจการปกครองอาณาจักรใหม่อันกว้างขวางของอดีตเจ้าเหนือหัวท่ามกลางความขัดแย้งอันวุ่นวายนี้ทอเลมีที่1โซเตอร์ได้เข้าควบคุมอียิปต์พร้อมประกาศตนเป็นฟาโรห์ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ทอเลมีราว305 ปีก่อนคริสตกาลและเลือกเมืองอเล็กซานเดรียเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่นอกจากนี้ยังสกัดกั้นการขนย้ายร่างของอเล็กซานเดอร์ระหว่างทางกลับไปมาซิโดเนียและให้ฝังพระศพไว้ที่อเล็กซานเดรียแทนโดยทอเลมีอ้างสิทธิในฐานะผู้สืบทอดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอเล็กซานเดอร์มหาราชอียิปต์ในยุคทอเลมีค่อยๆกลายเป็นหนึ่งในอาณาจักรชั้นนำของโลกยุคเฮเลนิสต์และหลังจากเวลาผ่านไปกว่า250 ปีอาณาจักรใหม่ก็เข้ามาแทนที่ราชวงศ์ทอเลมีในฐานะผู้ปกครองอียิปต์คนใหม่ 6. จักรวรรดิโรมันผู้พิชิตคนสุดท้ายในรัชสมัยของทอเลมีที่12อูเลเทสอียิปต์หลงเหลือเพียงเงาแห่งความรุ่งโรจน์ในอดีตและเมื่อทอเลมีที่12เสียชีวิตลงประมาณ51 ปีก่อนคริสตกาลอำนาจเหนือราชบัลลังก์ก็ตกมาอยู่ในมือของโอรสและธิดาคือทอเลมีที่13เทออสฟิโลฟาทอร์ที่มีอายุเพียง10 ขวบกับพี่สาวคลีโอพัตราที่7เทอาฟิโลพาทอร์หรือที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในนามราชินีคลีโอพัตราในวัย18 ปีการขึ้นครองราชย์ร่วมกันของทั้งสองไม่ราบรื่นเพราะขุนนางในราชสำนักที่มีอำนาจหลายคนได้เนรเทศคลีโอพัตราและเข้าควบคุมทอเลมีที่13ส่งผลให้อียิปต์เกิดสงครามกลางเมืองในช่วงเวลาเดียวกันก็มีสงครามกลางเมืองอุบัติขึ้นอีกที่หนึ่งในสาธารณรัฐโรมันซึ่งหลังจากชัยชนะตกเป็นของจูเลียสซีซ่าปอมเปอุสมักนุสศัตรูของซีซ่าหลบหนีมายังอียิปต์แต่ภายหลังถูกทหารของฝ่ายทอเลมีที่13สังหารซีซ่าจึงเข้าข้างคลีโอพัตราทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันเพื่อประโยชน์ทางการเมืองและหลังจากการสู้รบหลายครั้งในที่สุดราว47 ปีก่อนคริสตกาลซีซ่ากับคลีโอพัตราก็สามารถเอาชนะกองกำลังของทอเลมีได้สำเร็จต่อมาซีซ่าถูกลอบสังหารหลังจากนั้นออกตาเวียนผู้สืบทอดอำนาจต่อจากซีซ่าขัดแย้งกับมาร์คแอนโทนีอดีตคนสนิทและพันธมิตรคนสำคัญจนเกิดเป็นสงครามกลางเมืองและเป็นอีกครั้งที่คลีโอพัตราเลือกข้างทางการเมืองด้วยการแต่งงานกับมาร์คแอนโทนีต่อมาประมาณ31 ปีก่อนคริสตกาลกองเรือของทั้งสองถูกทำลายโดยกองทัพของออกตาเวียนนำไปสู่ความพ่ายแพ้ในอเล็กซานเดรียในเวลาต่อมาแอนโทนีกับคลีโอพัตราก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายเมื่อออกตาเวียนประกาศตนเป็นจักรพรรดิอัลกุสตุสราว27 ปีก่อนคริสตกาลอียิปต์ก็กลายเป็นหนึ่งในเขตการปกครองที่สำคัญที่สุดของจักรวรรดิโรมันแต่อียิปต์ยังได้ลุกขึ้นต่อต้านจนเกิดเหตุวิกฤตการณ์คริสตวรรษที่3ที่หลายเขตปกครองทางตะวันออกของกรุงโรมได้ลุกขึ้นก่อกบฏและแยกตัวออกมาก่อตั้งเป็นจักรวรรดิพานไมรีนภายใต้การปกครองของราชินีซีโนเบียราชินีนักรบแห่งตะวันออกกลางในปีค.ศ. 269กองทัพของซีโนเบียได้บุกยึดอียิปต์
แต่ไม่นานโรมันก็ทวงคืนอียิปต์กลับมาได้ในปี 272 ภายใต้การนำของจักรพรรดิออเรเลียนนับแต่นั้นแม้แต่ช่วงที่จักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลายอียิปต์ก็ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของจักรวรรดิโรมันตะวันออกเรื่อยมาจนกระทั่งปี 618 อียิปต์ถูกจักรวรรดิซาเซเนียนยึดครองไปเป็นเวลา 10 ปีแต่โรมันทวงกลับคืนมาได้อีกครั้งจากนั้นการรุกรานครั้งสุดท้ายก็เกิดขึ้นในปี 641 เมื่อชาวอาหรับมุสลิมแห่งรัฐคอลิฟะราซิดูนเข้ายึดครองอียิปต์นับเป็นการยุติการปกครองของโรมันอย่างสมบูรณ์และอียิปต์กลายเป็นรัฐมุสลิมสืบต่อมา